สบายดีพี่น้องอยู่ลาวอยู่ไทย ต่างประเทศวันนี้มาใส่เอากับข้าวมายั่วๆพี่น้องแล้วผัดคิงพี่น้องผัดคิงใส่หมูผัดหมูใส่คิงแล้วก็หอยยังหอยนางรมบ่หอยผูโอ้ยหอยแมงผูพี่น้องต้มจืดผูนี่ยังนี่น้ำตกหมูพี่น้องผักหลายๆข้าวเจ้าข้าวสวยพี่น้องมาได้พี่น้องเด้อกินบ่ใส่เด้ออาหารแบบบ้านๆเฮาพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายมาพี่น้องมาผมขอบใจหลายเด้อที่เขามาเบิ่งมารับชมให้กำลังใจกันโอเคพี่น้องตรงนี้แหละขอบใจหลาย